ในขณะที่โลกกำลังเผชิญวิกฤตสิ่งแวดล้อมและมลพิษทางอากาศเราลองย้อนกลับไปเมื่อ70ปีที่แล้วครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงลอนดอนได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการตระหนักถึงอันตรายจากมลพิษทางอากาศเมื่อหมอกควันพิษปกคลุมเมืองนานถึง5วันฆ่าชีวิตผู้คนนับหมื่นและทิ้งบทเรียนอันมีค่าไว้จนถึงปัจจุบันแต่น่าเศร้าที่แม้เวลาจะผ่านไปวิกฤตคุณภาพอากาศนั้นก็ยังคงเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างต่อเนื่องเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบจากควันดำหนาทึบที่มองเห็นได้กลายเป็นมลพิษที่ไร้ตัวตนที่แฝงอยู่ในอากาศที่เราหายใจทุกวันติดตามเรื่องราวในคลิปนี้ในมหันตภัยที่มองไม่เห็นบทเรียนจากหมอกพิษลอนดอน1952ครับอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity Japan Ginkgo Biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdultaytube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. จุดเริ่มต้นของหายนะวันที่5ธันวาคมปี1952ความหนาวเย็นปกคลุมกรุงลอนดอนมวลอากาศเย็นและชื้นถูกกักอยู่เหนือเมืองสภาพอากาศที่นิ่งสนิทและไร้ลมพัดผ่านได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่ไม่มีใครคาดคิดในขณะนั้นประชากรลอนดอนมีถึง6ล้านคนคิดเป็น1ใน5ของประชากรทั้งประเทศเป็นที่ทราบกันดีอยู่ครับว่าขณะนั้นสภาพความเป็นอยู่ในเมืองไม่ค่อยดีอยู่แล้วชาวลอนดอนส่วนใหญ่มักจะมีผิวพรรณซีดร่างกายอ่อนแอและพูดด้วยสำเนียงแปลกๆเพราะพวกเขาต้องหายใจทางปากเนื่องจากทางเดินหายใจอุดตันสถานการณ์เลวร้ายถึงขนาดที่ในช่วงสงครามแองโกลโบเออร์ปลายศตวรรษที่19นั้นพบว่าชายชนชั้นแรงงานในลอนดอนเพียง2ใน9คนเท่านั้นที่มีร่างกายแข็งแรงพอที่จะไปรบได้ที่เหลือนั้นล้วนมีปัญหาสุขภาพตั้งแต่โรคผิวหนังไปจนถึงวัณโรคซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆในยุคนั้นท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงฟื้นตัวจากสงครามโลกครั้งที่2ถ่านหินคุณภาพดีนั้นถูกส่งออกไปขายต่างประเทศเพื่อกอบกู้เศรษฐกิจประชาชนต้องใช้ถ่านหินคุณภาพต่ำที่มีกัมมันตรันสูงเป็นเชื้อเพลิงในการทำความร้อนและหุงต้มขณะที่โรงงานอุตสาหกรรมก็ยังคงปล่อยควันพิษจากปล่องที่อยู่สูงขึ้นไปรถเมล์ดีเซลที่เพิ่งมาแทนที่รถรางไฟฟ้าก็กลายเป็นแหล่งมลพิษใหม่ในเมืองสภาพอากาศที่เรียกว่าแอนติไซโครนทำให้เกิดการผกผันของอุณหภูมิชั้นอากาศเย็นถูกกักอยู่ใต้ชั้นอากาศอุ่นส่งผลให้ควันพิษจากปล่องไฟทุกแห่งถูกกักอยู่ในระดับต่ำเมื่อผสมเข้ากับหมอกจริงจากธรรมชาติก็กลายเป็นหมอกควันพิษที่หนาทึบชาวลอนดอนที่คุ้นเคยกับหมอกควันที่พวกเขาเรียกว่า P Super ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบสีของหมอกหนาทึบที่มีสีเหลืองอมเขียวคล้ายกับสีของซุปถั่วแต่พวกเขาไม่ทันได้ตระหนักว่าครั้งนี้หมอกควันสีอ่อนนี้จะเลวร้ายกว่าที่เคยเป็นมา 2. 5 วันมรณะควันพิษสีเหลืองอมเขียวเริ่มปกคลุมเมืองในเช้าวันที่5ธันวาคมและเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่9ธันวาคมปี1952หมอกหนาทึบก็เริ่มผสมกับควันพิษกลายเป็นม่านสีเหลืองที่บดบังทัศนวิสัยกลิ่นกำมะถันรุนแรงคละคลุ้งไปทั่วทำให้ผู้คนต้องใช้ผ้าปิดจมูกเมื่อออกจากบ้านย่านอีสต์เอ็นด์ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเนื่องจากมีโรงงานจำนวนมากและพื้นที่อยู่ต่ำผู้คนที่ออกนอกบ้านพบว่าเสื้อผ้าใบหน้าและจมูกเปรอะเปื้อนเขม่าวดำหนาซึ่งแม้จะสวมหน้ากากอนามัยแบบที่พอจะทำเองได้ก็ไม่ช่วยอะไรมากนักเพราะหมอกควันพิษแทรกซึมเข้าไปได้ทุกที่แม้แต่ในบ้านเรือนชีวิตในลอนดอนหยุดชะงักการคมนาคมเป็นอัมพาตรถเมล์และรถไฟต้องยกเลิกบริการเพราะคนขับมองไม่เห็นแม้แต่สัญญาณไฟบางเส้นทางพยายามใช้คบเพลิงนำทางแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุมากมายเหลือเพียงรถไฟใต้ดินลอนดอนที่ยังให้บริการได้เพราะอยู่ลึกพ้นจากหมอกพิษแต่ว่าก็แออัดยัดเยียดด้วยผู้โดยสารที่ไม่มีทางเลือกอื่นอาชญากรฉวยโอกาสในช่วงทัศนวิสัยไม่ดีปล้นร้านค้าและชิงทรัพย์ผู้คนที่กล้าเดินบนถนนโดยอาศัยหมอกหนาช่วยปกปิดตัวตนผู้คนที่พยายามเดินทางด้วยเท้าต้องเกาะกำแพงหรือรั้วไปตามทางบางคนจับมือกันเป็นแถวเพื่อไม่ให้พลัดหลงแม้แต่การแข่งขันกีฬาก็ต้องยกเลิกโรงภาพยนตร์และโรงละครต้องปิดทำการ
เพราะหมอกพิษแทรกซึมเข้าไปถึงในอาคารแต่ก็ยังมีการแข่งขันหนึ่งที่ยังคงดำเนินต่อไปได้นั่นก็คือการแข่งวิ่งข้ามประเทศระหว่างมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและเคมบริดจ์แต่ก็ต้องวางกรรมการตามจุดต่างๆคอยตะโกนบอกทิศทางให้นักวิ่งนอกเหนือจากนี้กิจกรรมปกติแทบทุกอย่างในเมืองต้องหยุดชะงักเสื้อผ้าของผู้คนเปรอะเปื้อนไปด้วยเขม่าวดำแม้จะอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ปลอดภัยเพราะหมอกพิษแทรกซึมเข้าไปตามรอยแตกของผนังและใต้ประตู 3. ความตายที่แอบแฝงเมื่อหมอกพิษจางหายไปในวันที่ 9 ธันวาคมผลกระทบที่แท้จริงยังไม่ปรากฏชัดในช่วงแรกรัฐบาลพยายามปัดความรับผิดชอบโดยอ้างว่าการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเป็นผลจากการระบาดของไข้หวัดใหญ่แต่เมื่อเวลาผ่านไปความจริงก็เริ่มปรากฏตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจอยู่ก่อนหน้าผู้สูบบุหรี่ก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเนื่องจากการสูบบุหรี่เป็นที่นิยมอย่างมากในยุคนั้นหลังเหตุการณ์เพียงไม่กี่สัปดาห์ช่างทำโลงศพถึงกับขาดแคลนโลงศพเพราะมีผู้เสียชีวิตจากปัญหาระบบทางเดินหายใจมากเกินคาดจากการประเมินในเวลาต่อมาพบว่ามีผู้เสียชีวิตในช่วงแรกประมาณ 4,000 คนและเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในช่วงฤดูร้อนปีถัดมาการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดอาจสูงถึง 12,000 คนนับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหราชอาณาจักรหัวหน้านักสถิติการแพทย์ในขณะนั้นถึงกับระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นหายนะระดับร้ายแรงที่สุดซึ่งอัตราการเสียชีวิตนั้นสูงเทียบเท่ากับช่วงการระบาดของอหิวาตกโรคในปี 1854 และการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในปี 1918 ถึง 1919 4. จุดเปลี่ยนนโยบายสาธารณะหลังเหตุการณ์หมอกพิษรัฐบาลอังกฤษได้แต่งตั้งเซอร์ฮิวบีเวอร์เป็นประธานคณะกรรมการด้านมลพิษทางอากาศซึ่งสรุปว่าต้องทำให้อากาศสะอาดเป็นส่วนสำคัญของนโยบายพลังงานทั้งการกำจัดควันจากปล่องโรงงานและครัวเรือนหรือเปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงไร้ควันและระบบทำความร้อนแบบใหม่ปี 1956 รัฐสภาอังกฤษผ่านกฎหมายอากาศสะอาดซึ่งจำกัดการเผาถ่านหินในเขตเมืองอนุญาตให้สภาท้องถิ่นกำหนดเขตปลอดควันและให้เงินสนับสนุนประชาชนในการเปลี่ยนระบบทำความร้อนในบ้านแม้การเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปอย่างช้าๆจนกระทั่งปี 1962 ก็ยังเกิดหมอกพิษครั้งใหม่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนราว 750 คนแต่นี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการปฏิรูปคุณภาพอากาศในเมืองใหญ่แม้ว่าก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้ออกพระราชบัญญัติควบคุมมลพิษทางอากาศในปี 1955 ซึ่งเป็นกฎหมายระดับรัฐบาลกลางฉบับแรกที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศแต่ด้วยความเข้มงวดครอบคลุมและชัดเจนของกฎหมายอากาศสะอาดของรัฐสภาอังกฤษกฎหมายฉบับนี้จึงกลายเป็นต้นแบบให้เมืองอื่นๆทั่วโลกในการจัดการมลพิษทางอากาศและแสดงให้เห็นว่าการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมต้องอาศัยทั้งนโยบายที่เข้มแข็งและการสนับสนุนจากภาครัฐเพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้ 5. วิกฤตอากาศร่วมสมัยแม้ปัจจุบันจะไม่มีหมอกพิษสีเหลืองปกคลุมลอนดอนอีกแล้วแต่ภัยจากมลพิษทางอากาศกลับทวีความรุนแรงเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบจากควันถ่านหินที่มองเห็นได้เป็นมลพิษที่มองไม่เห็นจากไอเสียรถยนต์และการพัฒนาเมืองซึ่งยังคงฆ่าชีวิตประชาชนอย่างต่อเนื่องโอลิเวอร์ลอร์ดหัวหน้าแคมเปญเมืองสะอาดในสหรัฐอาณาจักรกล่าวว่าเหตุการณ์หมอกพิษในครั้งนั้นน่าตกใจมากแต่มลพิษทางอากาศยังคงอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้เราต้องไม่ประมาทเพียงเพราะมองไม่เห็นมันสถิติล่าสุดระบุว่ามีชาวลอนดอนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากคุณภาพอากาศที่ไม่ดีถึงปีละ 9,000 คนพอลลี่บิลลิงตันผู้บริหารเครือข่าย UK 100 เครือข่ายของผู้นำรัฐบาลท้องถิ่นในสหรัฐอาณาจักรเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศพลังงานสะอาดและอากาศสะอาดกล่าวว่าอากาศเป็นพิษยังคงเป็นวิกฤตสุขภาพระดับชาติการเสียชีวิตที่เชื่อมโยงกับมลพิษทางอากาศในปัจจุบันนั้นสูงกว่าปี 1952 ถึง 3 เท่าการที่เราล้มเหลวในการจัดการปัญหานี้ถือเป็นการละเลยหน้าที่อย่างร้ายแรงที่สุด 6. บทเรียนสู่อนาคตปัจจุบันนวัตกรรมการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศในลอนดอนเริ่มจากการเก็บค่าธรรมเนียมการจราจรแออัดที่เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2003 ต่อมามีการกำหนดเขตปล่อยมลพิษต่ำพิเศษหรือ Ultra Low Emission Zone ภายใต้การนำของนายกเทศมนตรีชาดิกคานเพื่อควบคุมปริมาณรถยนต์ในเขตเมืองใน
ในปี 2021 รัฐบาลอังกฤษได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะเป็นคนรุ่นแรกที่ทิ้งสิ่งแวดล้อมไว้ในสภาพที่ดีกว่าที่เราพบโดยออกพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมที่กำหนดเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนทั้งการปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพการลดขยะและการปรับปรุงคุณภาพอากาศและน้ำอย่างไรก็ตามความท้าทายที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การสร้างความตระหนักรู้ในยุคที่ภัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นบทเรียนจากหมอกพิษลอนดอนสอนเราครับว่าการแก้ปัญหามลพิษนั้นต้องอาศัยทั้งนโยบายที่เข้มแข็งการมีส่วนร่วมของประชาชนและความตระหนักถึงอันตรายที่แม้จะมองไม่เห็นแต่ก็ส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้นั่นเองครับ